แคท320 D2 นะครับเดินขึ้นแรนเลอร์รถแรนเลอร์ไฟสวยมากเดินขึ้นแบบสบายๆนิ่มๆตอนนี้มืดหน่อยนะครับแคทแต่งต่อนะครับติดไฟ LED ด้วยครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ